นี้เดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาการหนักมากเพราะตกมาอย่างแรงมีอาการสัญญาณหายและฝาหลังแตกซ่อมออนไลน์มาเลยนะคะว่างานนี้ยากให้สำหรับช่างเราโน้ตมาซะน่ารักจัดไปนะคะเครื่องนี้ต้องซ่อมฝาหลังก็ซ่อมบอร์ดด้วยนะคะนี่ช่างกำลังจัดการให้เลยนะคะว่าซ่อมบอร์ดต้องมีอาการต้องใช้เวลาและซ่อมยากก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าช่างเราซ่อมได้อยู่แล้วที่นานก็เพราะว่าเราต้องเลาะออกทีละชิ้นใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงเป็นเลยใส่แว่นตาพร้อมนะคะพร้อมเลาะออกพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเสร็จแล้วนะคะเวลาผ่านไปแค่ 2-3 ชั่วโมงก็ได้เครื่องใหม่เลยช่างเราเก่งไหมสีเนียนเท่ากับสีเดิมเลยนะคะเราก็ใช้ฝาหลังของแท้เครื่อง iPhone 13 สีบลูจากตอนแรกมากจากซ่อมเสร็จแล้วก็มาเทสเครื่องสัญญาณขึ้นปกติแล้วนะคะจะแพ็คของส่งกลับไปให้ลูกค้ากันแพ็คกลับก็ต้องใส่กันกระแทกให้ลูกค้าไปอย่างดีเลยกับสุราษฎร์กันนะคะอยากซ่อมเครื่องออนไลน์ไม่รอนานติดต่อบ้านเขียวแมคกูรู